ทุกคนครับเวลาเราพูดถึงหอไอเฟลแลนด์มาร์คสุดโรแมนติกกลางกรุงปารีสภาพในหัวของพวกเราคืออะไรครับโครงสร้างเหล็กยักษ์แข็งแกร่งตั้งตระหง่านไม่ไหวติงถูกไหมครับใช่ค่ะแข็งแรงทนทานถ่ายรูปมุมไหนก็เป๊ะปังตลอดกาล แต่อยากจะบอกทุกคนว่าภาพที่ทุกคนเห็นน่ะมันแอบมีความลับซ่อนอยู่นะคะ ความลับอะไรเหรอน่าสนใจแล้วนี่หอไอเฟลเนี่ยจริงๆแล้วมันมีชีวิตนะคะมันไม่ได้ตั้งอยู่นิ่งๆแบบที่เราเข้าใจแต่มันสามารถสูงขึ้นได้ในฤดูร้อนแถมยังสามารถโค้งตัวเอนหนีแดดได้อีกต่างหากค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะหอคนเหล็กหนักหมื่นตันเนี่ยนะโตได้แถมขยับหนีแดดได้ด้วยนี่มันหอคอยหรือต้นทันตะวันเนี่ย ต้นทันตะวันเหล็กนี่คะขอบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ไม่ได้มโนไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ล้วนๆเลยค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกันว่าทำไมสิ่งก่อสร้างระดับโลกถึงเต้นรำไปตามสภาพอากาศได้แล้วก็สร้างมันมายังไงถึงไม่พัง โห น่าสนใจมากเลยครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เตรียมตัวไปไขความลับของสถาปัตยกรรมระดับโลกนี้พร้อมๆกันในคลิปนี้เลยครับ เอาละครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ เมื่อกี้ที่คุณบอกว่าหอไอเฟลมันสูงขึ้นเนี่ย มันสูงขึ้นได้ยังไง แล้วสูงขึ้นเท่าไหร่ เอาตัวเลขเป๊ะๆเลยนะครับ โอเคค่ะ จากข้อมูลที่เราไปค้นมานะคะ ในช่วงฤดูร้อนที่ปารีสอากาศร้อนจัดๆเนี่ย หอไอเฟลสามารถยืดตัวสูงขึ้นได้มากถึง 15 เซนติเมตร หรือประมาณ 6 นิ้วเลยนะคะ 15 เซนติเมตร ไม้บรรทัดเครื่องหนึ่งเลยนะนั่น ถ้าเทียบกับความสูงเดิมที่ประมาณ 300 เมตร ถือว่าเยอะอยู่นะเนี่ย แล้วมันเกิดจากอะไรล่ะครับ คำตอบสั้นๆเลยคือทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่เรียกว่าการขยายตัวทางความร้อน หรือ thermal expansion ค่ะ อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะคะ โครงสร้างหลักของหอไอเฟลทำมาจากเหล็กชนิดพิเศษ ที่เรียกว่า puddle iron หรือเหล็กพัดเดิลพอเหล็กพวกนี้โดนความร้อนจากแสงอาทิตย์ โมเลกุลข้างในมันจะเริ่มมีพลังงานจนสูงขึ้นค่ะ อ๋อ เหมือนที่เราเคยเรียนกันตอนเด็กๆเลยใช่ไหมครับ ที่ว่าสสารเมื่อได้รับความร้อนอะตอมมันจะสั่นแล้วขยายตัวออก ถูกต้องเลยค่ะ ในเอกสารที่เราศึกษามา เขาเปรียบเทียบไว้น่ารักมากนะคะ เขาบอกว่าให้ลองจินตนาการว่าโมเลกุลในวัสดุคือฝูงชนในคอนเสิร์ตค่ะพอเริ่มเปิดเพลงมันๆ หรือก็คือพอได้รับความร้อนปุ๊บ ทุกคนก็เริ่มเต้น โยกย้าย ขยับตัว สั่นสะเทือน แล้วก็ต้องกางแขนกางขาออกมาหาพื้นที่ให้ตัวเองค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วพอทุกคนในคอนเสิร์ตขยับกางแขนกางขาพร้อมกัน พื้นที่โดยรวมมันก็เลยต้องขยายออกไปโมเลกุลของเหล็กก็เหมือนกันเลย พอรวมๆกันทั้งโครงสร้างที่สูงตั้ง 300 เมตร มันก็เลยดันให้หอคอยสูงปรี๊ดขึ้นไปได้ถึง 15 เซนติเมตรเลยใช่ไหมครับ เป๊ะมากเลยค่ะ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เขาก็มีสมการคำนวณการขยายตัวเชิงเส้นด้วยนะคะ คือเดลต้า L เท่ากับอัลฟา L0 เดลต้า T แต่อย่าเพิ่งปวดหัวไปนะคะ สรุปง่ายๆเลยคือ เขาเอาค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวของเหล็ก ไปคูณกับความสูงเดิม แล้วก็คูณกับความต่างของอุณหภูมิระหว่างหน้าหนาวกับหน้าร้อนในปารีส ซึ่งต่างกันถึง 60 องศาเซลเซียสเลยนะคะ จากลบ 20 องศาเซลเซียส ถึงบวก 40 องศาเซลเซียส พอกดเครื่องคิดเลขออกมา มันเลยยืดได้สูงสุดแถวๆ 15 ถึง 21 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ สุดยอดมากเลยครับ แต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้คุณบอกว่ามันไม่ได้แค่สูงขึ้น แต่มันเอนหนีแดดด้วยครับ อันนี้คือยังไงอ่ะ ผีหลอกเหรอ หรือหอไอเฟลมันร้อนเลยพยายามหลบแดดครับ ไม่ใช่ผีหลอกนะคะ คืออย่างนี้นะคะ ลองนึกภาพตามดูนะ เวลาดวงอาทิตย์ส่องแสงลงมา มันไม่ได้ส่องโดนหอไอเฟลทุกด้านพร้อมกันถูกไหมคะ ใช่ครับ มันก็ต้องส่องโดนฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อน นั่นแหละค่ะคีย์สำคัญเลย ฝั่งที่โดนแดดตรงๆ เหล็กก็จะร้อนและขยายตัวยืดออกมากกว่าปกติค่ะ ในขณะที่เหล็กฝั่งที่อยู่ในร่มเงา อุณหภูมิมันเย็นกว่า มันก็เลยไม่ได้ยืดออกเท่ากัน อ๋อ เพราะฝั่งหนึ่งยาวขึ้น แต่อีกฝั่งหนึ่งเท่าเดิม โครงสร้างมันก็เลยถูกดันให้โค้งงอไปอีกฝั่งตรงข้ามดวงอาทิตย์ เหมือนกล้วยเลยครับ ใช่เลยค่ะ เปรียบได้เลยค่ะ เขาเรียกว่าเกิดปรากฏการณ์ deformation ค่ะ ฝั่งที่หันรับแดดจะขยายตัว ดันให้ยอดหอคอยเอ็นโค้งหนีไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งสามารถเอ็นได้เยอะเหมือนกันนะคะ โห แบบนี้คนออกแบบเขาไม่ได้เตรียมใจไว้เลยเหรอ หรือว่าเขารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเกิดขึ้น ถ้ามันยืดหดงอไปงอมาทุกวัน โครงสร้างมันไม่พังเหรอครับ คุณประเมินวิศวกรยุคก่อนต่ำไปแล้วนะคะ
คนออกแบบคือคุณกุสตาฟไอเฟลและทีมวิศวกรโครงสร้างหลักอย่างมอริสเคอร์ชลินและอีเมลนูเกียพวกเขารู้อยู่แล้วค่ะหอไอเฟลสร้างขึ้นมาตั้งแต่งาน Exposition Universal ปี 1889 หรือ100 กว่าปีแล้วนะคะ แต่เขาคำนวณเผื่อปรากฏการณ์นี้ไว้หมดแล้วค่ะ เฮ้ย100 กว่าปีแล้วเนี่ยนะเขาทำได้ยังไงครับ นี่คือความอัจฉริยะเลยค่ะกุสตาฟไอเฟลไม่ได้ออกแบบให้หอไอเฟลแข็งทื่อแต่ออกแบบให้มันยืดหยุ่นค่ะ เขาใช้เทคนิคโครงถักหรือ lattice structure และใช้หมุดย้ำนับล้านๆตัวในการเชื่อมต่อโครงสร้างเหล็กพาโดการเว้นระยะและการออกแบบข้อต่อต่างๆเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนข้อต่อขยายหรือ expansion joint ให้โครงสร้างมีพื้นที่หายใจมีอิสระในการปรับตัวรับการยืดหดตามธรรมชาติได้โดยไม่เกิดแรงเค้นจนโครงสร้างร้าวค่ะพูดง่ายๆก็คือ ความสามารถของวิศวกรที่แท้จริง ไม่ใช่การสร้างสิ่งที่แข็งกร้าวเพื่อเอาชนะธรรมชาติ แต่เป็นการออกแบบให้โครงสร้างลื่นไหล และปรับตัวไปกับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืนครับ โคตรเท่เลยใช่ไหมล่ะคะ และนี่ก็ไม่ใช่แค่หอไอเฟลนะคะ วิศวกรทั่วโลกก็ใช้หลักการรับมือกับโลกที่ขยายตัวแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะ อย่างรางรถไฟที่คุณเห็น เขาก็ต้องเว้นช่องว่างเล็กๆ ระหว่างรอยต่อรางไว้ เพื่อไม่ให้รางโก่งตัวตอนหน้าร้อนค่ะ หรือสะพานเหล็กใหญ่ๆ อย่าง Forth Bridge ที่สกอตแลนด์ หรือ Sydney Harbour Bridge ที่ออสเตรเลีย ก็ต้องออกแบบโดยคำนึงถึงเรื่องนี้หมดเลยค่ะ มีหน้าล่ะ ผมเคยขับรถขึ้นสะพานแล้วได้ยินเสียงตึกตรงรอยต่อ มันคือ expansion joint ที่เขาเว้นไว้ให้ปูนกับเหล็กมันขยายตัวนี่เองครับ รู้สึกว่าขับรถแล้วจะไม่มองเหมือนเดิมอีกแล้ว ใช่เลยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้โลกเราร้อนขึ้นเรื่อยๆ จากสภาวะ climate change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ยุโรปเจอ heat wave หนักมากนะคะ บางทีอุณหภูมิทะลุปรอดแตก สิ่งก่อสร้างพวกนี้ก็ต้องทำงานหนักขึ้นไปอีกเลยค่ะ จริงด้วยครับ ผมเพิ่งอ่านเจอในข้อมูลเลยว่าช่วงที่มีคลื่นความร้อนจัดในยุโรป หอไอเฟลถึงขั้นต้องปิดให้บริการชั่วคราวในส่วนยอดหอคอยเลยนะครับ ไม่ใช่เพราะหอคอยมันจะถล่มนะ โครงสร้างมันรับได้สบายมาก แต่ที่ต้องปิด เพราะข้างบนมันร้อนเกินไปจนนักท่องเที่ยวอาจจะเป็นลม หรือเกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ครับ เป็นการเซฟคนไว้ก่อนถูกไหมคะ เพราะเหล็กทนได้แต่คนทนไม่ได้ ปัจจุบันเขาเลยมีระบบ SHM หรือ Structural Health Monitoring เอาเซ็นเซอร์ไฮเทคไปติดไว้ทั่วหอไอเฟลเลยค่ะ ทั้งเซ็นเซอร์วัดการสั่นสะเทือน วัดการขยับตัว วัดอุณหภูมิและความชื้น เพื่อเฝ้าระวังสุขภาพของโครงสร้างแบบเรียลไทม์เลยล่ะ เรียกว่าแก่แต่ไว แต่การดูแลนี่ระดับพรีเมียมเลยค่ะ กลายเป็นว่าตอนนี้หอไอเฟลไม่ได้เป็นแค่แลนด์มาร์คสวยๆ ไว้ถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วนะครับ แต่มันคือเทอร์โมมิเตอร์ขนาดยักษ์ของกรุงปารีสเลยก็ว่าได้ มันยืดตัวบอกเราว่าตอนนี้หน้าร้อนนะ และหดตัวบอกเราว่าตอนนี้หน้าหนาวแล้ว เป็นสถาปัตยกรรมที่มีชีวิตจริงๆครับ ฟังดูแล้วรู้สึกทึ่งเลยใช่ไหมคะ จากเหล็กที่ดูแข็งกระด้าง แต่พอวิศวกรเข้าใจพฤติกรรมของวัสดุในระดับโมเลกุลนำมาผสมผสานกับการออกแบบที่ชาญฉลาด ก็สามารถสร้างสถาปัตยกรรมที่ยืนหยัดข้ามศตวรรษได้แบบนี้ค่ะ ใช่ครับ เรื่องของหอไอเฟลสอนให้เรารู้ว่าวิศวกรรมที่ยอดเยี่ยม ไม่ใช่การพยายามฝืนธรรมชาติ แต่เป็นการเข้าใจนิสัยของธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง และหาทางอยู่ร่วมกับมันได้อย่างกลมกลืนครับ ใครที่มีโอกาสไปเที่ยวปารีสในช่วงหน้าร้อน ลองสังเกตหอไอเฟลดูนะคะ คุณอาจจะกำลังมองเวอร์ชั่นที่สูงที่สุด และกำลังเอนตัวทักทายคุณอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ต่อหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป